ไม่แจ๊เติมแล้วน้ำมันมีแล้วพี่แมวไปสนามบินได้อย่างเดียวตอนนี้ได้เลยนี่ไงกองตรงเทียนดำนั่นเลยนะแล้วล่ะตรงนี้เลยเราก็นึกว่าbang mau na to nag-collapse nga kana na tower crane yan crane nga black mau na to nag-collapse สูงมากเลยนะ building ไม่เราเข้าใจว่ามันไปอยู่กองแบบนี้เปล่านะมันกองเหมือนตึกอีกหลายชั้นน่ะมันเหมือนมาถล่มไปแล้วอยู่ประมาณหลายชั้นนะบอกว่ายอดที่ใช่อันนี้มันไม่จะขึ้นเวลาเลยในสมัยกันใส่สมัยนู้นมันไม่ได้สมัยสักพักสุดละ this side you see the sea and volcano very small Pagsalan is ilang adlaw ba? ay isa na dok adlaw na murag una nga adlaw binado na ka ikadwa nga adlaw sa kabalik pero kung gusto ka mag-stay sa taas pwede po pero ako sa kabalik lang tama adlawon may pagka